เอาเที่ยงน้ำกันดิฉันบ่เตี้ยบ้านพี่น้องเลย เด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวง่ายแล้ว ซุ่มนุ่มกันบ้าง มารวมตัว ดำหน้าเร็ว ไป ผมร่างเราลีลาโคตร แม่นะว่าลีลานะตัวมายังเคยถูกไหมนะ ใส่ครัวเขาจะ กินโบราณดอกซุ่มห้าวนะยันชุ่งหัวยันปูงามว่าจะได้นั่งน้ำคำหนึ่งลงคำเหมือนกิน มีตำมะคุงก้อยปลา มื้อนี้ทั้งได้ปลาเปียมาสู่กินเด้เฮ้ยมื้อ เอ นี้ อพอได้ปลาเพียมาพอได้ปลา ขาดอันหมอดาวันเนาะอยากหมอดาวันก็ เออแม่ ส น บายดีเลยพี่น้องอยากกินก่อยปลาเปียเด้หมอว่ะ เป็นอยู่คลองพอได้ปลาเพียมาสู่กิน ไปบ้านคอมเมนต์อย่าเขาบอกเด้อมื้ออื่นเด้อออกไปบ้านปลาเปียเด้อจะเบิ่งเบิ่งจะบอก แม่นางกลางนี่ข้าวกลางเลยดูดิ มันน้ำเกลือมันเลยเห็นมันน้ำเม็ด มันบอกนี่จะนั่งแล้วนั่งร้อยนั่งยังไงตักเนาะ ย้ำมาพี่ละพี่มาพี่ นางกลางเลย อย่าไปลูก ลูกก็อย่าไปอ่ะแม่ห้องอ้ายลูกป้อนข้าวหลานเนี่ย นี่เปิดก่อน แซ่บปวดแดง หมอลูก ใส่หัวหอยเซอร์ด้วยอันนี้ต้มปลาอันนี้ก้อยปลาอันนี้แจ่วได้ไหมตักให้ลูกเสียเรากินเขา แซ่บบ่ลูก พ่อใหญ่เจ๊กินข้าวหูบ่แบบนั้นแหละเจ๊เอ้ยตะกี้เราไปนั่งบ่ดอกเดียวปลาสิน่ะอยู่พี่ หอไปแล้วพูดได้ถ้วยแล้วก็เวิร์ดแล้วได้บ่ เพราะว่าสร้างใหม่ ฮะ จิ้วเป็นสร้างตัวปลาน่ะ มาเด้อพี่น้องมากินต้มปลาเด้อ จังว่ามันได้หน่อย เก็บมาแล้วต้มเราเก็บมันเดี๋ยวปลาพี่ต้มใช้มันจะนอนนุ่มไหน นั่นเฮ้ยเท่าใดทีน่ะ ทิมแล้ว บ้านท่าน่ะทีมเบิดเฮ้ยจะเกลือมีแต่ซอส ต้นใหญ่แห้งนุ่มค่ะแห้งคือนังเลย ตัวใหญ่แล้วนี่น่ะ เอามือเราจะต้นใหญ่ยังโตทำยังไง ก็คล้ายผู้ใหม่บ่แม่นสิกินแต่ข่อยดอก หายไปผู้นี้ ก็เบิดรายได้ไปน้อยนึงบ่หลายดอกน้อยนึง มือละ10ฟอง หวยกันได้กินแล้วมันบ่ได้ยาดูเด้เอาจนก็เจ้าพิษห่านพุ่นละ ใหญ่ที่ได้เรื่องใหม่แม่เฮ้ย วันนี้กินข้าวสามัคคีทั้งน้องสุปนีทั้งบ่าวบางเพิ่นก็ได้ปลาเพี้ยมาก้อย งานขึ้นบ้านใหม่เนาะ มันเกิดจาก บ้านใหม่ แซ่ ส บ มั แซ่ ย บ คืออยู่เลยแหละ ใหม่เก่า ได้บ้านพวกเขาบ่ได้มาเด้ ผมมี หลายอย่างมีทั้งตำมะกุ้งพร้อมปลาแซ่บ จักมีจิรีได้ไป ไปอยู่งานแจ้งกองเลย กินจุดอิ่มนี่เนาะ จ้างคนสวย บ่ไปบ่แม่ซ้อนก็มาได้ จ้างเราจังหวะจ้างให้ใหญ่แท้ ใส่ผมดีชมพูมาบ่ บ่ได้ใช่ โอ้พระเอกใหญ่เพิ่นอยู่พุ่น เอาเฮ้ยตัวกินได้มั้งก็สิบหาโหลดหมอนี่เอาบ่ได้เสพบ่เหลือเฮา หลังมาใครหลังเป็นนิวอยู่น้ำไข่ลังไม่ต้องดาวเป็นแม่มาแม่ลัง แซ่บหลายแซ่บหลาย เอาคือได้จบยา มีทั้งข้าวหุงพร้อม ให้แม่ก็มันบ่เข้าอยู่ที่ว่าจะเฮ็ดไผซอยป่าซอยป่าซอยเล็ก ป้าที่จังไร จะไปเฮ็ดลูกจะไปจับน้ำออก กินหลายแท้ในบ้านอันนี้นะ เอาให้อิ่มเด้อเอาให้อิ่มเด้อ แค่บ่เทศ พวกคืออะไรต้องใช้หลักกินแต่อยู่ครัว บ่แล้วเห็นว่าเป็นแม่ครัวก็บ่ได้กินจักคำได้ ปลาเพี้ยเนาะปลาเพี้ยปลาคอ เขาเวลาใส่คนนี้เขาหลับ เศร้าเนี่ยนะเขาหลักแหกเอาเลยเขาแหกเขาจะเป็นวันที่ถ้าหน่อยเขาก็แหกรอบตัวนั้นนะเราได้นะปลาเพี้ยซองแล้วก็ อย่าเฮ็ดลูกโอ้ย เพี้ยซองได้ปลา4 โล
ใจเราแล้วเนาะ อันนี้ใกล้ๆเอาได้มือหนึ่ง โอ้ยใครถ่ายเห็นแต่หัวเสาดาวเรียนยังไม่ ขึ้นหมุนเสียง ได้เลย หมุนขึ้นนี่หมุนนี่ บ่นี่ได้อยู่นี่เห็นยังเห็นแต่หัวเสาดาวอย่าจะเปิดโอเคแล้วบัดนี้ ออกใหม่นี่แหละออกใหม่ ว่าได้พวกหลอกของพวกหลอก ออกซะก่อนออกแล้วกันเอาใหม่โอเคเลย บ่ที่จะว่านางดาว คนร้ายมันทหารประมาท เดี๋ยวสิมันอยู่พวกมันแล้ว ได้ตัวหนึ่งตัวนี้ ตามมาหมดเลยป้า นี่หัวมัน